สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวันทุทีกับผมดีเอ็มวอร์มิเลียนวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเราจะเป็นผู้เล่น TTRPG ที่ดีได้อย่างไรแต่ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหากันเนี่ยมีอยู่2สิ่งที่ผมต้องบอกและคิดว่ามันจำเป็นที่ทุกท่านต้องรับรู้ก่อนนั่นก็คือ why และ what ทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมาและคลิปนี้เนี่ยมันคืออะไรนอกจากนั้นแล้วผมยังต้องขอเตือนทุกท่านก่อนอีกว่าสำหรับซีรีส์ How to be good TTRPG Player นั้นมีความแตกต่างจากซีรีส์ How to GM เป็นอย่างมากหาก How to GM มีเนื้อหาที่กว้างครอบคลุมความรู้ที่หลากหลายซีรีส์ How to be good TTRPG Player นั้นมีเนื้อหาที่ลึกมากๆและเนื่องจากมันเป็นเนื้อหาที่ลึกมากๆมันจึงเป็นสิ่งที่ยากที่จะเรียบเรียงเป็นอย่างมากบอกตามตรงผมคิดว่าทุกท่านที่เข้ามาดูอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดในทีแรกจะต้องดูกันซ้ำๆอีก1 หรือ 2 รอบเพื่อที่จะสรุปทุกอย่างในหัวของตัวเองเอาละครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มที่คำถามแรกกัน why หากจะถามว่าทำไมผมทำคลิปนี้ขึ้นมาที่จริงแล้วผมก็อยากทำคลิป How to PC มานานแล้วเพราะว่าผมทำซีรีส์ How to GM ไปแล้วหากแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งจากการศึกษาของผมและจากการศึกษาจากคลิปต่างๆหรือว่าไม่ว่าจะอะไรของใครก็ตามนะครับที่เขาได้เผยแพร่ออกมาไม่ว่าจะทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าอาจจะเป็นทางเอกสารทุกครั้งที่ผมเข้าไปศึกษาเนี่ยมันมักจะได้คำตอบหนึ่งกลับมาเสมอก็คือประเภทของเพลเยอร์นั้นมันก็มีหลากหลายประเภทและสุดท้ายแล้วคำตอบก็มักจะเป็นเพลเยอร์คนหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแค่หนึ่งประเภทอาจจะผสมกันหลายประเภทเช่นเดียวกับตัว GM ที่มีหลายประเภทแต่ละประเภทก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปเหมาะกับเพลเยอร์ในประเภทที่ต่างๆกันดังนั้นในตอนสุดท้ายแล้วผมจึงไม่ได้รับคำตอบที่ผมต้องการทุกคนมักจะบอกออกมาเป็นปลายเปิดเสมอไม่มีใครบอกได้จริงๆสักทีว่า TTRPG เพลเยอร์ที่ดีนั้นต้องรู้อะไรต้องเป็นยังไงจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ผมเนี่ยได้ทำการสร้างแคมเปญขนาดใหญ่ขึ้นมาแคมเปญหนึ่งเพื่อที่จะเอามายกตัวอย่างในการเล่น D&D ให้ทุกท่านรับชมกันนั่นนำไปสู่การที่ผมเนี่ยต้องมานั่งบรีฟเพลเยอร์อย่างจริงจังว่าตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างนั่นทำให้ผมได้ข้อสรุปขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่คำว่า what อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่า TTRPG เนี่ยมันคือ cooperative storytelling และนั่นก็คือมันเป็นงานสร้างสรรค์เป็นศิลปะชนิดหนึ่งดังนั้นแล้วผมจึงไม่แปลกใจที่ในทุกๆคลิปการสอนจะไม่มีใครกล้าฟันธงว่า PC ที่ดีเป็นอย่างไรในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านลงลึกเข้าไปในส่วนของการสร้างตัวละคร TTRPG สำหรับผู้เล่นซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของการสร้างตัวละครตัวเอกหรือ protagonist อย่างที่ผมบอกไปว่าเมื่อเป็นศิลปะชนิดหนึ่งแล้วให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดให้ทุกท่านฟังต่อไปนี้เนี่ยเป็นทัศนคติส่วนตัวและเกิดจากความรู้ที่เกิดจากการตกตะกอนและเรียบเรียงมาให้ทุกท่านด้วยตัวของผมเองรวมถึงผมยังใช้คำศัพท์ส่วนตัวต่างๆมาอธิบายอีกด้วยดังนั้นแล้วไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดสิ่งที่ผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังในคลิปนี้ผมก็แค่คิดว่ามันเป็นความรู้ที่หากเพลเยอร์ทุกคนได้รับรู้ไปเขาจะสามารถเป็นเพลเยอร์ที่ดีได้เอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยเมื่อพูดถึงการเป็น TTRPG เพลเยอร์ที่ดีผมขอแบ่งออกเป็น2ส่วนแรกคือส่วนของระบบเดี๋ยวผมจะขอยกส่วนนี้ไปพูดในคลิปถัดไปนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าทุกคนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้ไม่ได้จะมาดูว่าเราจะเป็น TTRPG เพลเยอร์ที่ดีจากการเข้าใจระบบได้อย่างไรแต่ทุกท่านที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ยต้องการที่จะรู้ว่าจะเป็น TTRPG Player ที่ดีในแง่ของการโรลเพลย์เนื้อเรื่องได้อย่างไรเราจะเป็น TTRPG Player ที่ดีที่ทำให้ทุกคนที่อยู่บนโต๊ะไม่ว่าจะเป็น GM หรือว่าผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็น Player ที่ดีเนี่ยได้อย่างไรเมื่อพูดถึงคำว่า TTRPG หากเราจะแยกประเภทของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในกระบวนการเล่นทุกท่านก็คงจะคิดถึงอยู่2สิ่งนั่นก็คือ1 GMหรือก็คือเกมมาสเตอร์และ2 PC หรือคือ Player Character หรือตัวทุกท่านนั่นเองหากผมบอกว่าจริงๆแล้วการเล่น TTRPG 1 ครั้งยังมีอีก1ตำแหน่งละและสิ่งนั้นก็คือ3 Observer หรือผู้ชมผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะรู้อยู่แล้วว่า GM และ PC ทำหน้าที่อะไรและผมก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านคงจะเข้าใจอยู่แล้วในความหมายของคำว่า observer หรือคือผู้ชมหากแต่ว่าถ้าเราไม่มีคนมานั่งดูเราเล่นล่ะแล้วใครล่ะในที่นี้ที่เป็น observerคำตอบก็คือผู้เล่นด้วยกันและ GM ที่เขายังไม่มีบทที่เขาดูเราโรลเพลย์อยู่นั่นแหละเขาจะกลายเป็นตำแหน่ง observer ควบคู่ไปกับตำแหน่งที่เขามีอยู่ดังนั้นการจะเป็นเพลเยอร์ที่ดีต้องดีต่อ3สิ่งก็คือ GMเพลเยอร์ด้วยกันเองและ observer แล้วจะทำยังไงล่ะเราถึงจะสามารถโรลเพลย์ออกมา1 ครั้งเนี่ยให้3สิ่งนี้ประทับใจจริงๆแล้ว TRPG เป็น cooperative storytelling นั่นหมายความว่าตัวเพลเยอร์ก็เป็นหนึ่งในผู้สร้างเรื่องราวเช่นเดียวกันและตำแหน่งของเขาก็
คือตำแหน่งที่สำคัญที่สุดของทุกเรื่องราวตัวเองดังนั้นการจะเป็นเพลเยอร์ที่ดีจึงเลี่ยงไม่ได้ที่เพลเยอร์คนนั้นจะเป็นต้องมีความรู้และความเข้าใจในส่วนของโครงสร้างเนื้อเรื่องซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวพันกับการเป็น GM ด้วยเมื่อพูดถึงเรื่องการสร้างเนื้อเรื่องแล้วหากทุกท่านต้องการดูรายละเอียดสามารถไปดูได้ในซีรีส์ How to GM นะครับในส่วนของแบบสรุปที่ผมจะสรุปมาให้ก็คร่าวๆก็คือเรื่องราวนั้นเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า conflict หรือที่เรียกว่าความขัดแย้งถ้าอย่างนั้นแล้วอะไรล่ะที่มันขัดแย้งกันนั่นก็คือความขัดแย้งระหว่าง world หรือคือ setting plot และ character มันถึงทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นมาแต่ถ้าผมจะบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นการมองแค่2มิติล่ะจริงแล้วเรื่องของ conflict มันยังสามารถมองได้ในอีกมิติหนึ่งให้มันกลายเป็น3มิติได้อีกด้วยทุกท่านดูซีรีส์ How to GM มาผมไม่ได้อธิบายต่อตรงนี้เพราะว่ามันลึกและมันมีความเกี่ยวข้องน้อยเกินไปแต่ในซีรีส์นี้เนี่ยเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องดังนั้นผมจำเป็นต้องพาทุกท่านขุดลึกลงไปถึงเรื่องของการสร้างตัวละครโดยเฉพาะการสร้างตัวเอกผมมักจะเน้นเสมอว่าเนื้อเรื่องเนี่ยควรถูกดำเนินผ่านคาแรคเตอร์ดังนั้นแล้วคอนฟลิกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอนฟลิกต์จากเวิลด์คอนฟลิกต์จากคาแรคเตอร์คอนฟลิกต์จากพล็อตควรจะถูกถ่ายทอดออกมาผ่านตัวคาแรคเตอร์ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือตัวเอกของเราหรือคือ PC นั่นเองเมื่อเรามองคอนฟลิกต์ออกเป็น3มิติหมายความว่าจริงๆแล้วคอนฟลิกต์มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลงไปกว่านั้นโดยผมเนี่ยขอแบ่งมันออกเป็น3อย่างแรกคือคอนฟลิกต์ระหว่างโลกกับตัวเอกผมขอเรียกมันว่า outer conflict ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของ GM ที่จะส่งผ่านมันสู่ตัวเอกผ่านคำบรรยายต่างๆจากสิ่งที่เพลเยอร์ได้ไปพบเจอมาอย่างที่2คือคอนฟลิกต์ระหว่างตัวเอกกับตัวละครอื่นๆมันคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการพูดคุยกันระหว่างตัวละครหรือตัวละครตัวเอกกับ1กลุ่มตัวละครสิ่งนี้เนี่ยผมเขาเรียกมันว่า inter conflict สิ่งนี้เป็นหน้าที่ของ GM และ Player ที่จะร่วมมือกันโรลเพลย์เพื่อถ่ายทอดคอนฟลิกต์นี้ออกมาและอย่างสุดท้ายก็คือคอนฟลิกต์ในตัวของ Player Character เองผมขอเรียกมันว่า Inner Conflict สิ่งนี้เป็นหน้าที่ของ Player 100% เพราะการจะรู้ว่าตัวละครของเรารู้สึกอย่างไรนั้นก็มีเพียงแต่ Player เท่านั้นที่จะรู้ได้และมีเพียงแต่ Player เท่านั้นที่จะสามารถถ่ายทอดมันออกไปได้และอย่างสุดท้าย Inner Conflict นี่เองที่ผมอยากจะสอนและเน้นย้ำกับทุกท่านเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยกลายเป็น Player ที่ดีถ้าพูดถึง Inner Conflict แล้วสำหรับตัวละคร Player นั้นเราต้องแบ่งมันออกเป็น2มุมมองแรกคือมุมมองของตัว Player เองและมุมมองที่2คือมุมมองของตัว Observer จากมุมมองของตัว Player นั้นหากเราอยากจะถ่ายทอดคอนฟลิกต์ต่างๆออกมาได้ดีนั้นเราจะเป็นต้องเข้าใจใน4สิ่ง1เราจำเป็นต้องเข้าใจในเซตติ้งของโลกเพราะมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถแสดง Inner Conflict ออกมาได้อย่างถูกต้องและสมเหตุสมผลหากเราไม่เข้าใจในเซตติ้งของโลกใบนี้เช่นหากเซตติ้งของโลกใบนี้ได้มีการบอกกล่าวไว้ว่าเผ่าพันธุ์ทิฟลิงที่ตัวสีแดงมีเขาอยู่บนหัวนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสิงสู่โดยปีศาจและผู้ที่กลายเป็นทิฟลิงนั้นจะต้องถูกปีศาจครอบงำโดยไม่มีทางเลี่ยงได้สักวันหนึ่งพวกเขาจะต้องพยายามเปิดประตูนรกเพื่ออัญเชิญปีศาจออกมาสร้างความวุ่นวายสู่โลกใบนี้จากตัวเซตติ้งนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งเพลเยอร์นั้นได้เดินอยู่ในเมืองเขาก็พบว่าชาวบ้านนั้นได้หยิบหินหรือข้าวของมาปาใส่เด็กน้อยทิฟลิงที่มีเขางอกบนหัวในจังหวะนั้นเองเพลเยอร์คิดว่าชาวบ้านนั้นเป็นคนไม่ดีและพยายามทำร้ายเด็กน้อยไร้เดียงสาเพลเยอร์จะเลยไปชักดาบมาข่มขู่ชาวบ้านทุกคนและแจ้งว่าฉันจะแจ้งทางการให้มาจับตัวพวกแกไปซะหากยังคว้างปาสิ่งของทำลายเด็กน้อยคนนี้อีกหากเรามองแค่ระดับผิวเผินแล้วก็ตัวเพลเยอร์นั้นก็คงทำถูกต้องแล้วในฐานะมนุษย์คนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วการกระทำของเพลเยอร์นั้นมันไม่สมเหตุผลต่อเนื้อเรื่องเพราะหากเป็นคนที่อาศัยอยู่ในโลกใบนั้นจริงๆเขาย่อมรู้อยู่แล้วว่าเหตุใดเด็กน้อยจะถูกคว้างปาข้าวของใส่แม้ว่าเด็กน้อยคนนั้นจะเป็นเด็กน้อยบริสุทธิ์ก็ตามและนั่นทำให้การโรลเพลย์ของเพลเยอร์คนนั้นเนี่ยไม่เป็นธรรมชาติและนำไปสู่การโรลเพลย์ที่ไม่ดีอันเนื่องมาจากมันไม่เป็นธรรมชาติในสายตาของ observer นั่นเองหากเป็นเพลเยอร์ที่เข้าใจในเซตติ้งจริงแล้วก็อาจจะหาทางพยายามช่วยเด็กน้อยทิฟลิงคนนั้นแต่ก็ไม่ใช่การยกดาบขึ้นมาข่มขู่ชาวบ้านว่าจะแจ้งทางการอย่างแน่นอนเพราะเขาย่อมรู้อยู่แล้วว่าทางการอาจจะไม่ได้ทำสิ่งใดต่อเหตุการณ์นี้แต่ตัวอย่างผมคิดว่าทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของเพลเยอร์จำเป็นต้องเข้าใจเซตติ้งคร่าวๆกันแล้วนะครับเพราะหากว่าเพลเยอร์ไม่เข้าใจในเซตติ้งเนี่ยมันย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่เพลเยอร์จะกระทำบางอย่างที่มันดูเป็นธรรมชาติออกมา2เพลเยอร์จำเป็นต้องเข้าใจในตัวละครของตัวเองโดยสมบูรณ์หากทุกท่านไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยผมแนะนำให้ทุกท่านไปดูในคลิป How to Roleplay ในซีรีส์ Basic Knowledge นะครับเพลเยอร์นั้นจำต้องเข้าใจในส่วนของ Objective Background และ Super Objective ในคลิป How to Roleplay ของซีรีส์ Basic Knowledge นั้นการบอกว่าทุกท่านต้องทำและเข้าใจอะไรบ้าง
แต่ว่าผมไม่ได้ลงลึกลงไปว่าแต่ละอย่างนั้นต้องทำอย่างไรอย่างไหนดีอย่างไหนไม่ดีอย่างไหนเหมาะสมอย่างไหนไม่เหมาะสมเพราะแต่ละชนิดของตัวละครเนี่ยก็มีความเหมาะสมในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปอีกวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดลงลึกขึ้นในส่วนของตัวเอกว่าแต่ละอย่างนั้นทำอย่างไรอย่างไหนดีอย่างไหนไม่ดีแต่ละอย่างนั้นมันเกี่ยวข้องกันยังไงในแง่มุมของ TTRPG เอาล่ะเรามาเริ่มพูดถึงเรื่องของ Objective กันก่อน Objective คือสิ่งที่ตัวละครเราอยากทำและเกี่ยวข้องกับแคมเปญที่เราเล่นอยู่ดังนั้นตัว Objective ยังควรจะชัดเจนและมีความเฉพาะเจาะจงยกตัวอย่างเช่นฉันอยากจะออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนอย่างนี้นั้นObjective ที่มีความกว้างมากเกินไปจะเป็นต้องเจาะจงให้มากกว่านี้เช่นฉันอยากจะออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือเด็กน้อยทุกคนที่เจอชะตากรรมอันโหดร้ายอย่างนี้คือ Objective ที่มีความชัดเจนและเฉพาะเจาะจง 3. เรื่องต่อมาที่ผมจะขอพูดถึงก็คือเรื่องของ Background จากเรื่องของ Objective นั้นทุกท่านจะเห็นว่าการออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนนั้นเป็น Objective ที่กว้างและไม่ดีแต่ทำไมมันถึงไม่ดีล่ะนั่นเพราะว่ามันเอามาผูกกับแบ็กกราวด์ได้น้อยจนเกินไปมีความทรงพลังไม่เพียงพอมีความเกี่ยวข้องไม่เพียงพอดังนั้นแล้ว Objective อย่างออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือเด็กน้อยทุกคนที่พบเจอชะตากรรมมันโหดร้ายเป็น Objective ที่ดีเพราะเราสามารถเอามันมาถามต่อได้ว่าทำไมตัวละครของเราถึงอยากทำแบบนั้นหากเราจะบอกว่าการออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนโดยการที่เราเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงนั้นแค่เพราะว่าแบ็กกราวด์ของเรานั้นเคยถูกฮีโร่คนนึงช่วยเหลือเอาไว้แล้วก็ประทับใจในฮีโร่คนนั้นโตขึ้นก็เลยอยากเป็นแบบฮีโร่คนนั้นก็เลยออกเดินทางและเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงนั่นเป็นเหตุผลที่ไม่เป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยไม่เป็นธรรมชาติมากเกินไปมีความเป็นมนุษย์น้อยจนเกินไปหรือก็คือที่ผมบอกว่ามันทรงพลังไม่พอนั่นเองทุกท่านสังเกตเห็นว่ามีหลายอนิเมะที่เขานำ Objective และแบ็กกราวด์แบบนี้มาใช้เมื่อผมบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำไมเขาถึงนำมาใช้กันนะเพราะจริงๆแล้วแบ็กกราวด์ของตัวละครนั้นยังมีอะไรอย่างอื่นมากกว่านั้นหรือจริงๆแล้วการทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะเหมาะสมในเซตติ้งโลกของเขาก็เป็นได้นะและตัวละครแบบนั้นเนี่ยผู้ชมหรือ observer จะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่เฉพาะทางกับตัวละครแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออธิบายต่อในส่วนถัดไปนะฮะดังนั้นแล้วการจะสร้างแบ็กกราวด์ที่เหมาะสมจะเป็นต้องเข้าใจในเรื่องของเซตติ้งและ Objective ของตัวละครให้เป็นอย่างดีซะก่อนต่อมาคือเรื่องของ Super Objective ของตัวละครนั้นควรเป็นอะไรที่เรียบง่ายเข้าใจง่ายเป็นธรรมชาติและเป็นประโยคบอกเล่าเช่นฉันต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์ดังนั้นแล้วตัวละครนี้ก็จะทำทุกอย่างที่เขาทำได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำแล้วเขาคิดว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้นมาไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะถูกหรือมันจะผิดก็ตามส่วน Super Objective ที่เข้าใจยากก็อย่างเช่นฉันไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปก็อย่างที่เห็นนะครับว่าการตั้ง Super Objective ที่ผิดธรรมชาติอะไรแบบนี้มันมักจะเป็นการตั้ง Super Objective ที่ผิดจริงๆแล้วการไม่ต้องการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปมันก็แค่ Objective ตัว Super Objective เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่มันเข้าใจง่ายกว่านั้นและเป็นธรรมชาติกว่านี้อย่างเช่นฉันไม่ต้องการที่จะเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วนั่นเองเอาละก่อนที่เราจะไปต่อในเรื่องมุมมองของ Observer เรามาสรุปเรื่องราวของมุมมองของผู้เล่นกันก่อนเพื่อจะได้เป็นตัวละครที่ดีนั้นอย่างแรกผู้เล่นต้องเข้าใจ Settingเมื่อผู้เล่นเข้าใจเซตติ้งแล้วผู้เล่นก็จะสามารถสร้าง Objective ได้อย่างเป็นธรรมชาติเมื่อผู้เล่นสร้าง Objective ได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วผู้เล่นจะสามารถนำ Objective เนี่ยไปสร้างแบ็กกราวด์ที่ดีและเป็นธรรมชาติได้และสุดท้ายเมื่อมี3อย่างประกอบกันเนี่ยผู้เล่นจะสามารถหา Objective ที่เป็นธรรมชาติของตัวเองได้นั่นทำให้ผู้เล่นสามารถโรลเพลย์ในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองเอาล่ะมาต่อกันด้วยเรื่องของมุมมองของ Observer หากจะกล่าวถึงมุมมองของ Observer ก็สามารถอธิบายง่ายๆว่าให้ทุกท่านเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งของผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้ชมภาพยนตร์หรือผู้ชมอนิเมะเป็นต้นทุกท่านที่มีประสบการณ์เล่น TTRPG มาก่อนน่าจะเคยรู้สึกเบื่อการที่ต้องรอคนอื่นโรลเพลย์พูดคุยกันในเซสชั่นนั่นเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ในตำแหน่ง Observer นั่นเองแต่ก็เช่นกันในขณะเดียวกันนี่แหละบางทีทุกท่านอาจจะรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นตัวละครของเพื่อนเนี่ยโรลเพลย์ในบทบาทของเขาในสถานการณ์ต่างๆและนั่นก็เลยนำไปสู่คำถามที่ว่าทำไมบางทีเราถึงเบื่อขณะที่ทำไมบางทีมันถึงน่าสนใจคำตอบก็คือการโรลเพลย์ของผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ในตำแหน่ง Observer เนี่ยสนใจได้หรือเปล่าดังนั้นหากทุกท่านอยากจะเป็นผู้เล่น TTRPG ที่ดีผู้เล่นจะเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าคนดูหรือ Observer นั้นคาดหวังสิ่งใดจากเพลเยอร์ที่กำลังโรลเพลย์อยู่อย่างที่1และเป็นอย่างที่สำคัญที่สุดตัว Observer นั้นต้องการที่จะเห็นโปรเกรสทั้งในแง่ของเนื้อเรื่องและในแง่ของตัวละครหากเป็นแง่ของเนื้อเรื่องก็สามารถแบ่งได้เป็นหน้าที่ของ GM อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วในซีรีส์ How to GM ว่าจะโปรเกรสสตอรี่ได้ยังไงตามแคมเปญสตรัคเจอร์และ
ก็เป็นหน้าที่ของผู้เล่นที่ต้องไปด้วยกันได้ดีกับ GM จะให้เนื้อเรื่องสามารถเดินหน้าต่อไปได้หากเพลเยอร์เนี่ยไม่เล่นอะไรสักอย่างเดียวหรือไม่ให้ความร่วมมืออะไรสักอย่างกับ GM มันก็ทำให้เนื้อเรื่องมันสามารถเดินต่อไปได้หรือถ้ามันดำเนินต่อไปได้เนี่ยมันก็ดำเนินต่อไปในทิศทางที่มันแปลกประหลาดและอาจจะส่งผลให้ทุกคนไม่ว่าจะ GM Player หรือ Observer เนี่ยรู้สึกไม่สนุกกับเนื้อเรื่องหรือไม่ก็จะเกิดความรู้สึกที่มันแปลกประหลาดไม่เป็นธรรมชาติขึ้นมาในส่วนของการโปรเกรสของตัวละครนั้นเราสามารถทำมันได้เมื่อเราเข้าใจในอย่างที่2ผู้เล่นจำเป็นต้องเข้าใจว่าตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวละครประเภทไหนในสายตาของ Observer ผมขอยกตัวอย่างจากตัวอย่างเดิมจากตัว Objective ที่ว่าตัวละครของผู้เล่นนั้นฉันอยากจะออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนอย่างที่ผมกล่าวไปว่ามันเป็น Objective ที่ไม่ดีแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยทุกท่านก็จะเห็นอนิเมะต่างๆเนี่ยเอามาใช้เสมอเพราะว่าในอนิเมะนั้นมีผู้แต่งแค่1คนหรือ1กลุ่มผู้แต่งและตัวละครหลักนั้นมีแค่1ตัวรวมถึงยังมีเวลาอีกมากมายหลายตอนให้ตัวละครที่มี Objective นี้เนี่ยได้ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนทำให้เขาเนี่ยค่อยๆมีความเจริญเติบโตและทำให้แบ็กกราวด์ของเขาเนี่ยค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อตัวละครนี้เจริญเติบโตเพียงพอเนี่ยเขาก็จะสามารถมีแบ็กกราวด์ที่เหมาะสมกับ Objective นี้หรือไม่เขาก็อาจจะมี Objective ใหม่ที่เหมาะสมกับแบ็กกราวด์ของเขาแทนกลับกันสำหรับ TTRPG Player ที่มีตัวละครหลากหลายตัวเพราะผู้เล่นหลายคนและมันเป็น cooperative telling ก็หมายถึงมันมีคนแต่งเนื้อเรื่องหลายคนเหมือนกันนะครับดังนั้นการจะทำอะไรอย่างการออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือผู้คนจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องอย่างที่ทุกท่านเห็นไปแล้วนะผมได้ยกตัวอย่างขึ้นมาทุกท่านจะเห็นว่าตัว observer หรือคือตัวผู้ชมเนี่ยซึ่งในที่นี้เนี่ยทุกท่านสามารถเอาตัวเองไปเป็นมาตรฐานได้เลยนะเช่นเมื่อทุกท่านเข้าไปดูอนิเมะเรื่องนึงแล้วทุกท่านเห็นตัวละครหนึ่งแล้วทุกท่านอยากจะเห็นอะไรจากตัวละครตัวนี้แน่นอนทุกคนต้องการเห็น progress ในตัวของเขาเห็นเขาโตขึ้นเรื่อยๆผ่านเรื่องราวที่เขาได้เจอมาแต่อะไรล่ะยังไงล่ะที่มันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ยได้เติบโตขึ้นมาแล้วตัวละครของเขาเนี่ยมันต้องเติบโตขึ้นมาด้านไหนอะไรยังไงล่ะมันถึงจะเหมาะสมมันอย่างนี้ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกสนุกไปกับมันและนั่นก็นำไปสู่คำตอบในข้อที่3เราต้องรู้ว่าตัวละครของเราเป็นประเภทเติบโตขึ้นผ่านการเจอความขัดแย้งประเภท outer conflict inter conflict หรือ inner conflict แน่นอนว่าตัวละครที่ดีก็ควรจะเจอ conflict ทั้ง3นี้แล้วก็โตผ่านมันทั้ง3อย่างนั่นแหละหากแต่ว่า conflict ไหนล่ะที่เราจะเน้นย้ำคำตอบก็คือ conflict ที่เป็นจุดอ่อนของตัวละครของเราไม่มีใครบนโลกนี้ perfect คนเราทุกคนมีจุดอ่อนตัวละครที่โลดแล่นอยู่ในเนื้อเรื่องนั้นทำไมเวลาเราดูตัวละครตัวหนึ่งแล้วเราถึงรู้สึกสนใจมันคำตอบก็คือว่าตัวละครตัวนั้นมีความเป็นมนุษย์นั่นเองทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวละครนั้นมีความเป็นมนุษย์ล่ะเพราะว่าตัวละครที่โลดแล่นอยู่ในเนื้อเรื่องนั้นมีส่วนหนึ่งของผู้เล่นมีส่วนหนึ่งของ observer หรือก็คือเราอยู่ในนั้นด้วยคนเรานั้นชอบที่จะเห็นจุดอ่อนมากกว่าจุดแข็งคนเรานั้นชอบที่จะเห็นการเดินทางเพื่อเอาชนะความยากลำบากการเดินทางเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่พวกเขาต้องการมากกว่าการได้มาดังนั้นแล้วหากตัวละครไหนไม่มีจุดอ่อนนั่นจะทำให้ตัวละครนั้นไม่มีความเป็นธรรมชาติเรียบแบนไร้ความเป็นมนุษย์และสุดท้ายแล้วจะทำให้ observer ไม่อยากดูหรือติดตามตัวละครนั้นต่อผมจะขอยกตัวอย่างดังนี้อย่างเรื่อง solo leveling ที่มีตัวเอกคือฟาจินอูนั้นเก่งมากๆแล้วก็เก่งขึ้นเร็วมากๆด้วยเขานั้นสามารถทำได้ทุกอย่างที่เขาต้องการไม่จำเป็นต้องให้ใครช่วยเหลือเขาพวกเขาเป็นโซโล่เลเวลลิ่งเวลาเขาไม่พอใจกับสิ่งใดเจอปัญหาอะไรบางอย่างเขาแค่เอาชนะมันด้วยพลังของเขาดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทั้งเรื่องเนี่ยเราจะเห็นแค่ตัวฟาจินอูกับตัวเงาที่เป็นพลังของเขาต่อสู้กับศัตรูที่เก่งขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันแล้วเราจะมาพูดถึงตัวละครที่เก่งอีกตัวหนึ่งนั่นคือฟรีเรนตัวละครฟรีเรนจากเรื่องฟรีเรน Beyond the Journey End ตัวละครฟรีเรนเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเหมือนกันผมเชื่อว่านางเนี่ยสามารถเอาชนะทุกอย่างด้วยพลังของนางเหมือนกับตัวละครของฟาจินอูนั่นแหละแต่ว่าตัวละครของนางเนี่ยเป็นตัวละครที่มีข้อเสียเยอะมากมายสุดๆนางไม่ได้เอาชนะทุกอย่างด้วยกำลังเวลานางเจอเรื่องที่ไม่ชอบใจหรืออุปสรรคต่างๆนางไม่ได้ใช้พลังของนางเหยียบย่ำมันเวลาเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมานางก็จะเก็บกดมันลงไปไม่ได้ระเบิดออกมาเป็นฟาจินอูและนั่นก็คือข้อเสียของนางนั่นเองที่ทำให้นางเป็นมนุษย์มากกว่าตัวละครฟาจินอูและทำให้คนชื่นชอบอยากติดตามดูเรื่องราวของนางมากกว่าฟาจินอูดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อพูดถึงเรื่องของการสร้างตัวละครเนี่ยมันจะเป็นอย่างมากที่เราต้องกำหนดข้อเสียของตัวละครเราเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราควรเน้นพัฒนาตัวละครของเราผ่านคอนฟลิกต์ชนิดไหนอย่างตัวละครฟาจินอูเนี่ยก็
เนื่องจากว่าเขาเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีข้อเสียเท่าไหร่นะฮะดังนั้นตัวละครเขาก็มักจะพัฒนาตัวเองผ่านคอนฟลิกต์ประเภท outer conflict หรือก็คือมีศัตรูอะไรใหม่ๆมาให้เขาตบเล่นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าตัวละครฟรีเลนนะฮะนางเนี่ยมีพลังมากมายอยู่แล้วเหมือนฟาจินอูนะฮะแต่นางเนี่ยกลับไม่จำเป็นต้องพัฒนาตัวละครของนางผ่าน outer conflict นะฮะซึ่งเป็น conflict ที่เกิดขึ้นระหว่างนางกับโลกใบนี้ยังมีปีศาจตัวใหม่บุกโลกอะไรประมาณนี้แต่นางเนี่ยจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองผ่าน inter conflict ที่ได้จากการพบปะพูดคุยกับผู้คนและผ่าน inner conflict ที่ได้จากประสบการณ์ต่างๆที่นางพบเจอและนางเอามาคิดวิเคราะห์พัฒนาตัวเองนางพบเจอกับผู้คนที่นางเคยรู้จักและคอนฟลิกต์นั้นก็คือเขาแก่ชราและเสียชีวิตลงประสบการณ์นั้นเนี่ยทำให้นางพัฒนาทางด้านอินเนอร์คอนฟลิกต์ของตัวเองทุกท่านจะเห็นว่าหากเป็นสื่ออย่างนิยายแม้กระทั่งในอนิเมะบางทีเราก็เอามาใช้ก็คือการบอกกล่าวความคิดของตัวละครโดยตรงให้ผู้ชมได้รับรู้สิ่งนี้นั้นสามารถทำได้หากมันเป็นธรรมชาติแต่บางทีเนี่ยมันก็ไม่สามารถบอกได้โดยตรงเพราะมันไม่เป็นธรรมชาติในภาษานิยายเนี่ยเราจะเรียกเทคนิคนี้ว่า show don't tell หรือก็คือเทคนิคที่ไม่ให้บอกคอนฟลิกต์ต่างๆแก่ผู้ชมออกมาโดยตรงว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทรงพลังกว่าแต่อย่าเข้าใจเทคนิคนี้ผิดไปนะฮะมันไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็น show don't tell เราสามารถโชว์มันได้หากมันสมควรและเหมาะสมเป็นธรรมชาติเพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะเราถึงจะสามารถโชว์ให้คนดูเห็นว่าเรามีพัฒนาการทางด้าน inner conflict ของตัวละครหรือที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกความคิดของตัวละครออกมาให้ผู้ชมได้รับรู้ตรงๆสิ่งนั้นก็คือการแสดงออกของตัวละครคำพูดการตัดสินใจต่อเหตุการณ์หรือบุคคลต่างๆที่เขาพบเจอยามฟรีเลนรู้สึกเหงานางก็แค่ยืนนิ่งๆและมองทอดสายตาไปสู่ท้องฟ้าอันว่างเปล่าหากฟรีเลนเสียใจนางก็จะพิงบางอย่างแล้วร้องไห้ออกมาสิ่งนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกมันยังสื่อให้เห็นถึงพัฒนาการทางด้านอารมณ์ของนางอีกด้วยเพราะสิ่งหนึ่งที่คุณมักจะเห็นฟรีเลนทำอยู่เสมอๆก็คือใบหน้าเรียบเฉยของนางเรียบเฉยราวกับเบื่อโลกดังนั้นการที่นางแสดงอารมณ์ออกมาครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่อารมณ์แต่มันยังสื่อถึงความคิดบางอย่างในหัวของนางที่ได้รับการพัฒนาขึ้นได้รับการเติบโตขึ้นและนั่นเองทำให้ซีนร้องไห้ธรรมดาของฟรีเลนเนี่ยมันทรงพลังนางสื่อถึงการเติบโตของตัวนางออกมาโดยที่ไม่ได้บอกเราที่เป็นคนดูเลยแม้แต่น้อยว่านางได้อะไรจากเหตุการณ์นั้นคนดูเนี่ยสามารถรับรู้ได้และสามารถนำไปคิดนำไปสรุปกันเอาเองว่านางได้อะไรจากเหตุการณ์นั้นแต่สิ่งหนึ่งที่คนดูรู้แน่ๆก็คือนางได้เติบโตขึ้นแล้วและนั่นมันทรงพลังเอาล่ะก่อนที่เราจะไปกันต่อผมจะขอสรุปในส่วนของมุมมองของ Observer ก่อนอย่างแรกและเป็นอย่างที่สำคัญที่สุดผู้เล่นจะเป็นต้องแสดงให้เห็นถึง progress ในแง่ของ story หากผู้เล่นเนี่ยไม่ได้ให้ความร่วมมือในแง่ของเนื้อเรื่องกับ GM หรือไม่สามารถตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้สักทีเนี่ยย่อมนำไปสู่เนื้อหาที่มันไม่มีโปรเกรสจนนำไปสู่ความน่าเบื่อหน่ายและเหนื่อยล้าแก่ทุกคนต่อมาก็คือผู้เล่นจะเป็นต้องมีโปรเกรสทางด้านตัวละครผู้เล่นนั้นจะต้องรู้ว่าตัวละครของเขาเป็นตัวละครที่เน้นการเติบโตผ่านคอนฟลิกต์ประเภทไหนและการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยผู้เล่นต้องรู้จักตัวละครของตัวเองเป็นอย่างดีในการสร้าง Objective Background และ Super Objective ที่มันเหมาะสมหากผู้เล่นเข้าใจทั้ง3อย่างถ่องแท้แล้วจะสามารถกำหนดจุดอ่อนของตัวละครได้และนำไปสู่บทสรุปว่าตัวละครของเขาเนี่ยต้องเติบโตผ่านคอนฟลิกต์ประเภทไหนเป็นพิเศษสุดท้ายแล้วเมื่อผู้เล่นรู้แล้วว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวละครประเภทไหนสิ่งสำคัญที่ผู้เล่นต้องทำก็คือการพยายามแสดงการเติบโตทางด้านคอนฟลิกต์นั้นเนี่ยออกมาผ่านการบอกโดยตรงหรือผ่านวิธีการโชว์นอนเทลออกมาเพื่อให้observer ทุกคนได้รับรู้อย่างเป็นธรรมชาติสิ่งนี้จะเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนหรือบางทีอาจจะซึมซับอยู่ในประสบการณ์ของทุกท่านอยู่แล้วจากการดูภาพยนตร์อนิเมะซีรีส์หรืออะไรก็ตามแต่เอาล่ะจบกันแล้วนะครับสำหรับส่วนของการสร้างและการโรลเพลย์ตัวละครเอกต่อไปผมจะขอพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการเล่น TTRPG ที่มีตัวเอกหลายตัวสิ่งนี้นั้นผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดูช่องหนึ่งที่ชื่อว่า Dream Table RPG และตอนนั้นเนี่ยผมกำลังสรุปเรื่องนี้อยู่พอดีนะผมรู้สึกว่าผมเห็นด้วยกับเขาเต็มที่นะ 100% นะฮะ หากท่านสนใจความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมเนี่ยไปชมได้ที่ช่อง Dream Table RPG นะโดยตามไปดูได้ในคลิปไลฟ์ของเขานะที่ EP 12 นะครับเขาเนี่ยได้อธิบายในเรื่องของ Three Man Band ไว้อย่างเต็มที่แล้วก็เขาเนี่ยได้อธิบายในส่วนของ Five Man Band ด้วยนะแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยของผมเนี่ยผมอธิบายในสิ่งที่ต่างๆออกไปนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าการเอา Three Man Band มาอธิบายก็ถูกต้องนะดังนั้นเนี่ย
ผมจะขอยกทีมแบนๆของเขาเนี่ยมาอธิบายเพิ่มเติมนะเพื่อสนับสนุนทฤษฎีของผมต่อจากในคลิปนี้นะครับความรู้ที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ยเรียกว่าทีมแบนๆนะหากเปรียบเทียบกันเนี่ยเมื่อทุกท่านดูอนิเมะหรือดูหนังสักเรื่องหนึ่งเนี่ยอย่าง Lord of the Ring เนี่ยที่ในหนึ่งปาร์ตี้นั้นเนี่ยมีตัวละครหลายตัวแต่ถึงกระนั้นเนี่ยมันก็ยังดูเข้ากันได้นะตัวละครแต่ละตัวมีจุดเด่นของตัวเองแต่จุดเด่นของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาแย่งแสงของกันและกันแต่อย่างใดยังไงก็ตามเนี่ยตามสื่อพวกนั้นเนี่ยเราสามารถทำสิ่งนี้ได้ง่ายเพราะเรามีคนสร้างเรื่องราวทั้งหมดแค่1คนหรือ1กลุ่มดังนั้นหากเราจะเล่น TTRPG ที่มีตัวเอกหลายตัวเล่นอยู่ด้วยกันในปาร์ตี้เดียวกันเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ตัวละครหรือผู้เล่นแต่ละคนนั้นจะต้องรับรู้ว่าณตอนนี้ตัวเองทำหน้าที่อะไรในปาร์ตี้หรือณเวลาหรือสถานการณ์นี้เนี่ยหน้าที่ในปาร์ตี้ของทีมแบนนั้นมันมีอะไรบ้างอย่างที่1ก็คือผู้นำหรือลีดเดอร์หน้าที่ของผู้นำก็ชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้วการนำพาปาร์ตี้ไปสู่เป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างมุ่งมั่นและเต็มที่โดยที่จะต้องพยายามทำให้มันสำเร็จไม่ว่าอย่างไรก็ตามหน้าที่อย่างที่2ก็คือแลนเซอร์นั้นทำหน้าที่เหมือนกับเป็นรองหัวหน้าที่จริงๆแล้วคอยดูรอบข้างคอยขัดขวางสิ่งต่างๆแต่อาจจะรวมถึงตัวลีดเดอร์เองด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้ปาร์ตี้เนี่ยต้องถูกนำไปสู่ภัยพิบัติหรือความล้มเหลวในความคิดของเขาและหน้าที่อย่างที่3ก็คือฮาร์ทหรือหัวใจหลักของปาร์ตี้นั้นทำหน้าที่คอยเชื่อมโยงสิ่งต่างๆและคนต่างๆเข้าด้วยกันฮาร์ทนั้นมักจะตกอยู่ในตำแหน่งที่เรามักจะเรียกกันว่านางเอกหากปาร์ตี้ขาดฮาร์ทไปย่อมหมายถึงขาดหัวใจไปปาร์ตี้ไม่อาจมีชีวิตอยู่ต่อไปได้และปาร์ตี้ก็อาจจะแตกเป็นเสียงๆและนั่นก็คือ3หน้าที่หลักของ1ปาร์ตี้ใน1สถานการณ์หากอยากให้สถานการณ์โดยรวมนั้นผ่านไปได้ด้วยดีอย่างสนุกสนานจำเป็นต้องมีครบทั้ง3ตำแหน่งนี้แม้ว่าเราที่เล่น TTRPG ทุกคนนั้นจะเป็นตัวเอกแต่ตัวเอกก็ใช่ว่าจะต้องเป็นลีดเดอร์ในทุกสถานการณ์พวกเราชาว TTRPG มีสิ่งที่เรียกว่า Air Time อยู่ซึ่งแปลว่าเวลาในการโรลเพลย์โดยปกติแล้วในหมู่ผู้เล่นที่มีประสบการณ์เนี่ยเรามักจะช่วย GM จัดสรร Air Time ของผู้เล่นแต่ละคนให้มันเท่าๆกันเพราะอย่างนั้นแล้วใน1สถานการณ์บางทีเราอาจจะต้องรับรู้ด้วยตัวเองว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยเกี่ยวพันกับตัวละครใดอย่างลึกซึ้งและตัวละครนั้นก็ควรจะเป็นลีดเดอร์ในสถานการณ์นั้นในขณะเดียวกันตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ลีดเดอร์ก็ควรจะเลือกตำแหน่งอื่นเช่นเดียวกันกับในสถานการณ์อื่นๆหากเราได้เป็นลีดเดอร์ในสถานการณ์ที่แล้วไปแล้วเนี่ยในสถานการณ์นี้เราก็ควรจะมอบแอร์ไทม์และมอบตำแหน่งลีดเดอร์ให้กับผู้เล่นคนอื่นๆแทนที่จริงแล้วในส่วนของทรีแมนแบนเนี่ยมันก็ยังมีการนำไปอธิบายเพิ่มเติมต่อเป็น5แมนแบนหรือ12แมนแบนนะฮะซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยก็สำหรับของ5แมนแบนเนี่ยเป็นติดตามดูต่อของตัว Debatable RPG ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของ12แมนแบนเนี่ยผมคิดว่ามันเกินกว่าการดูในแง่ของ TTRPG เกินไปหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะขออธิบายแค่ในส่วนของ3 Man Band ที่ผมคิดว่าเป็นคอหลักแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญในการเล่น TTRPG นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาดูผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากมันไปไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าเราจะเป็นผู้เล่น TTRPG ที่ดีได้อย่างไรผ่านการเข้าใจระบบรวมถึงเรื่องจริยธรรมพื้นฐานในการเล่น TTRPG อีกด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ